สวัสดีครับหลังจากที่ผมปล่อยคลิปเกี่ยวกับอาร์เคมิส2มือทั้งข้อดีและข้อเสียแล้วนะครับเพื่อนๆหลายคนก็คงจะสงสัยกันนะครับว่าถ้ามีพรีตอาชีพอื่นก็จะสามารถล่าบอสได้เหมือนกันเล่นอาชีพอื่นจะไม่ดีกว่าหรอครับเพราะว่าเลดเกมก็สามารถทำได้ถ้าอาชีพนี้ดีจริงผมคงไม่ย้ายอาชีพใช่ไหมครับวันนี้ผมก็เลยจับ3อาชีพที่มีของมากกว่าตัวผมนะครับเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับเกี่ยวกับ DPS นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับที่ตัวแรกนั่นคือตัวของผมเองนะครับในการเทส DPS รอบนี้ผมก็จะเลือกเป็น Morlock Level 110นะครับเพื่อนๆจะได้เห็นความแตกต่างนะครับในระดับของที่ต่ำกว่าอาชีพอื่นแต่ถ้าเพื่อนๆชอบในการตีบอสจริงๆมันจะสามารถตีบอสได้แรงแค่ไหนจะสามารถปิดบอสได้เร็วกว่าอาชีพอื่นจริงไหมงั้นเรามาดูแบบนี้เราถึงจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าผมบอกข้อดีไปและทำแต่คลิปอาร์เคมิดเพื่อนๆคงไม่มีทางที่จะได้เห็นข้อเปรียบเทียบและก็ความแตกต่างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า1นาทีจะทำดาเมจได้เท่าไหร่ซึ่งผมลองเทสดูแล้วผมทำดาเมจได้ที่ประมาณ 1,900 ล้านนะครับต่อวินาทีซึ่งในของประมาณเทียเนี้ยมันเป็นอาชีพที่แรงมากๆครับที่ไม่มีอาชีพอื่นทำได้แต่ที่ผมต้องการที่จะย้ายคือเลดเกมอย่างที่ผมบอกเลยอาวุธมันไม่เอื้อแค่นั้นเองครับแต่ขนาดอาวุธไม่เอื้อก็ยังสามารถทำให้แรงกว่าอาชีพอื่นได้โดยใช้ของเพียงแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่การใช้พีทเข้ามาช่วยโอเปอร์นะครับโดยใช้เหมือนเดิมครับบอสตัวเดิมเป็นมอลล็อกเลเวล110นะครับหลังจากที่มีพีทโอเปอร์นะครับ DPS ของอาชีพได้จะเพิ่มขึ้นมาถึง2เท่าเพื่อนๆลองดูเลือดของบอสนะครับด้วยข้อดีของมันยิ่งคุณมีสกิลหลายฮิตเท่าไหร่และสกิลนั้นมันไม่ได้เป็นก้อนใหญ่มันจะทำให้เลือดบอสลดได้เร็วนะครับจนผมต้องเรียกบอสออกมาพร้อมกัน2ตัวซึ่งจะทำให้บอสเลือดเด้งกลับนะครับไม่งั้นผมจะไม่สามารถเทสได้นะครับเพราะว่าเลือดมันจะไปถึง 60% ก่อนในกรณีที่บอสไม่ได้ตีถ้าเลือดถึง 60% ก่อนมอลล็อกมันจะชาร์จวงม่วงใช่ไหมครับมันเลยทำให้เราไม่สามารถทำดาเมจมันได้เลยไม่ได้สามารถเห็นดาเมจที่แท้จริงนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผ่านมา30กว่าวินาที DPS อยู่ที่ประมาณ 3,100 ถึง 3,200 ล้านต่อวินาทีนะครับซึ่งมันเป็นดาเมจที่สูงมากๆเนี่ยแหละครับเลยเป็นข้อดีของมันที่ผมบอกว่าถ้ามีพีทอาร์เคมิดจะเก่งมากๆนะครับเพราะว่ามันเหมือนว่าเราจะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเสียงบประมาณในการที่จะดัน DPS ตัวละครไปให้ไกลมากกว่านี้เลยนะครับเพราะที่ผมพูดเนี่ยหมายถึง DPS สำหรับของเพียงเท่านี้นะครับแล้วคราวนี้เรามาดู Stalker Key นะครับที่มีการรีไฟล์ที่แคป10อัปเกรดที่200 Enchant Awake 42 Of Giffen เหมือนกันนะครับแต่เพื่อนๆหลายคนก็คงจะคิดว่าก็สต็อกเกอร์มันตีบอสไม่แรงนี่หว่าเอามาเทสอาร์เคมิดก็ต้องแรงกว่าแล้วใช่ครับมันตีบอสไม่แรงก็จริงแต่เพื่อนอย่าลืมนะครับว่า Awake Cap 10นะครับแล้วก็อัปเกรดที่200พร้อมกับ Dragon Fire ตัวนี้คือ7ดาวนะครับเลเวล52ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะหรือว่าเลเวล50วะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเลเวลเท่าไหร่ไม่สำคัญก็แต่ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าของมันเยอะกว่ากันมากๆออฟพายอนทั้งตัวที่ Awake 42แปลว่าถ้าเป็นอาร์เคมิดมีของระดับนี้คุณลองนึกภาพตามครับว่ามันจะแรงแค่ไหนซึ่งตอนนี้นะครับผ่านมาจะ1นาทีทำ DPS ได้เพียงแค่700 ถึง 800 กว่าล้านนะครับคราวนี้เพื่อนๆจะเริ่มเห็นความต่างกันแล้วใช่ไหมครับแต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับเดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะมาเทสการตีบอสกับพรีตนะครับว่าจาก830 ล้านนะครับข้อสรุปของ DPS เมื่อกี้มันจะเพิ่มมาเป็นเท่าไหร่ซึ่งผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่า Stalker ก็มีผลกับโอเปอร์ของพีทนะครับเพราะว่า Stalker ไม่สามารถที่จะทำค่า Head ได้ถึงขนาดที่ทำให้เราใช้ Triangle Shot ได้ทุกๆครั้งนะครับมันก็คือมันขาดค่า Head นั่นแหละครับพอมีพีทหลังจากที่ผมเคยเทสเนี่ยผมลองเทสมาดูแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 ล้านนั่นก็แปลว่า Stalker สามารถที่จะใช้บัฟโอเปอร์ในการเพิ่มดาเมจได้แต่ยังไม่สามารถที่จะเพิ่มดาเมจได้ถึง1เท่าเหมือนกับอาชีพอาร์เคมิดนะครับซึ่งในจุดนี้เพื่อนๆก็เริ่มจะเห็นความแตกต่างกันเลยใช่ไหมครับว่าอาชีพนี้ถึงแม้ว่าจะมีไอเทมที่มากกว่าแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะล่าบอสจริงๆนั่นมันแทบจะไม่ตอบโจทย์ซึ่งถ้าใครเล่นในเซิร์ฟซีมานานๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้ผมอยากจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นไงครับว่าถ้าอาชีพอื่นแล้วถ้าเพื่อนๆชอบล่าบอสเนี่ยของเยอะขนาดเนี้ยของที่มากกว่าอาร์เคมิดในระดับหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะทำดาเมจสู้กับอาร์เคมิดได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูผลรวมของ DPS นะครับเมื่อมีพีทมาโอเปอร์ก็จะทำ DPS ได้ 1,390 ล้านต่อวินาทีนะครับซึ่งแรงขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวคือแรงขึ้นมาเกือบเท่านึงนะครับแต่ก็ยังไม่ถึง 100% หรือ
เกือบ 100% เหมือนอาร์เคมิดนะครับและเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูที่ชูล่านะครับว่าชูล่าจะสามารถทำดาเมจได้เท่าไหร่ชูล่าตัวนี้คือรีไฟ10นะครับแล้วก็ Enchant Payon ที่ Awake 39ส่วนอัปเกรดก็180เท่ากับผมนะครับแต่สัตว์เลี้ยงเป็น Dragonfly 6 ดาวเลเวล50ครับตอนนี้ทุกคนก็จะเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างแล้วใช่ไหมครับว่า DPS นะครับต่อให้ตีคนเดียวเหมือนกับ Artemis สามารถทำได้ถึง 1,800 1,900 ล้านถึงเกือบ 2,000 ล้านแต่ดูที่อาชีพอื่นนะครับถ้ากรณีอย่างเงี้ยครับบอสยืนอยู่เฉยๆยังไง Artemis ก็สามารถทำดาเมจได้มากกว่าเกือบเท่าตัวหรือเผลอๆเท่าตัวหนึ่งด้วยครับทั้งที่ของน้อยกว่าแต่เงื่อนไขเนี่ย Artemis มันยากครับยากตรงไหนครับตรงที่ถ้าอย่างที่ผมบอกเลยถ้าเซิร์ฟของคุณคนเล่นเยอะคนล่าบอสเยอะ DPS ของคุณที่เคยแรงกว่าอาชีพอื่นๆมันจะกลายเป็นเบากว่าอาชีพอื่นๆแบบเยอะมากๆเพราะคุณจะสามารถรีด DPS สูงสุดได้ก็ต่อเมื่อเซิร์ฟคุณต้องมีเงื่อนไขเป็นแบบเซิร์ฟของผมนะครับแล้ววันนี้เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่า DPS เนี่ยมันต่างกันจริงๆแล้วมันต่างกันถึงเท่าตัวแล้วเพื่อนๆก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการล่าบอสของผมเนี่ยผมสามารถที่จะไปโซโล่บอสได้ในปาร์ตี้เดียวแล้วคุณลองคิดดูสิครับว่าเวลาคุณไปปาร์ตี้เดียวอ่ะบอสโลกมันทำให้เราล่าง่ายขึ้นแค่ไหนซึ่งก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์ของผู้ชมชาวเกาหลีคนหนึ่งครับที่เขามาบอกว่าอาชีพไหนก็เหมือนกันผมก็เลยได้ไอเดียในการคิดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เห็นความแตกต่างนะครับแล้วคราวนี้เรากลับเข้ามาดูที่ชูล่าเวลามีพรีตนะครับซึ่งชูล่าคีสายคลิเนี่ยเวลามีพรีตโอเปอร์ให้ก็แทบจะไม่ค่อยส่งผลอะไรนะครับแต่ว่าคราวนี้ผมก็มาดูคือดาเมจหรือว่า DPS มันเพิ่มขึ้นมาถึง 30% เลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันขึ้นมาจากด้วยบัฟตัวไหนซึ่งในความเป็นจริงแล้วสายคิดแทบจะไม่ได้ผลของสกิลโอเปอร์เลยนะแต่ว่าเนี่ยผมมาลองเทสดูกับพีทแล้วเขากับแรงขึ้น 30% ซึ่งผมก็แอบเซอร์ไพรส์อยู่นิดนึงนะครับคราวนี้เรามาดูกันที่ของสวมใส่นะครับชูล่าก็อย่างที่ผมบอกเลยครับพายอนทั้งหมดนะครับเอาเวก39ครับพายอนทั้งตัวแล้วก็ออฟขนาดใหญ่ออฟธาตุครับเหมือนกันครับสิ่งที่เขาจะเหนือกว่าก็คือเรื่องของพวกสัตว์เลี้ยงแล้วก็รีไฟครับเดี๋ยวผมทำบทสรุปของไอเทมเอาไว้นะครับถ้าเพื่อนคนไหนดูไม่ทันก็ลองหยุดดูเอาไว้ได้นะครับคลิแดมมีอยู่660แล้วก็ไฟนอลพีโบมีอยู่ 277% นะครับดราก้อนไฟที่ 6 ดาวครับเงา 6 Enchant Awake 39ครับนี่ครับผมก็ทำสรุปมาให้แล้วนะครับแล้วก็ไปดูที่ Stalker นะครับ Stalker อาวุธก็เป็นกิฟเฟน2ช่องเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นพายอนนะครับ Enchant Awake ที่42ครับพายอนทั้งตัวส่วนออฟจะเป็นออฟท่านะครับเพราะว่าเขาเน้นเล่นที่การ PVP มากกว่าถ้าถามว่าผมกับเขาเจอกันใน PVP เขาแค่หายใจใส่ผมตายทันทีครับแม้แต่พีทผมก็ยืนไม่อยู่ครับตัวนี้แรงมากๆครับเพราะว่าเจ้าของตัวก็ชอบเล่น PVP นะครับเขาไม่ค่อยสนใจคอนเทนต์อื่นสักเท่าไหร่ครับแต่ถามว่าใน PVP ก็ค่อนข้างที่จะแรงที่สุดแล้วมั้งครับณเวลานี้ในเซิร์ฟนี้นะครับเงา8ครับก็จะเป็นตัวแรกๆเลยครับที่กดเงา8ในเซิร์ฟเกาหลีเพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีมันไม่มีฮอคัตที่เป็นอาวุธขายนะครับเขาก็จะออเดอร์ทีละ5ก้อนซึ่งก็มีความอดทนและพยายามมากเหลือเกินนะครับสำหรับคนนี้ก็มาดูที่อุปกรณ์สวมใส่ของผมนะครับจะเป็นออฟกิฟเฟนพีเพนพีโบแล้วก็เป็นออฟเผ่าเดมอนนะครับส่วนประดับก็จะเป็นออฟธาตุผสมขนาดใหญ่ส่วนชุดก็จะเป็นพายอนนะครับทั้งตัวแต่ค่าสแตทอยู่ที่ 3,680 นะครับเงา 6 ครับส่วนสัตว์เลี้ยงก็เป็นเวลิต5 ดาวเลเวล 54 ครับคราวนี้เราก็จะเห็นความแตกต่างแล้วเนาะว่าของแค่นี้ถ้าเพื่อนๆเล่นอาชีพอื่นไม่สามารถที่จะทำ DPS ได้ขนาดนี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมาเล่นเป็นอาร์เคมิดเพื่อนๆสามารถทำ DPS ได้ถึงขนาดนี้เลยต่อให้ของน้อยกว่านี้ก็สามารถปิดบอสได้ครับเพราะว่าข้อดีของมันก็คือมันทำดาเมจที่เป็นก้อนเล็กๆและต่อเนื่องครับเหมือนคนหลายๆคนมาลุมตีซะมากกว่า
เลยทำให้สามารถปิดบอสได้ทุกตัวครับจะไม่เหมือนกับอาชีพที่ทำดาเมจเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วมันยังไงมันก็ติดแคปบอสอยู่แล้วครับสำหรับการโซโล่บอสผมไม่ได้บอกว่าอาร์เคมิสเป็นอาชีพที่ดีที่สุดสิ่งที่ผมจะสื่อเนี่ยผมต้องการจะบอกเพียงแค่ว่าอาร์เคมิสเป็นอาชีพที่สามารถไปโซโล่บอสกับทีมกรณีเซิร์ฟที่เงียบเหงาได้ดีที่สุดแล้วครับและเป็นอาชีพที่ลงทุนน้อยกว่าอาชีพอื่นในการทำ DPS ที่เท่ากันแค่นั้นเองครับเราต้องแยกความหมายในสิ่งนี้ให้ดีนะครับซึ่งวันนี้ผมคิดว่าคลิปของผมก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนและได้เห็นข้อเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปนะครับจะเป็นเทคนิคการสอนล่าบอสโดยอาชีพอาร์เคมิสและก็การยืนตำแหน่งของพรีสโดยจะเอาบอสแต่ละตัวมาสอนอย่างละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับจังหวะการใช้สกิลวินาทีไหนควรใช้สกิลอะไรควรยืนอยู่ตำแหน่งไหนถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจรอชมได้เลยครับผมจะรีบทำคลิปให้เร็วที่สุดนะครับขอบคุณครับ